จะใช้วิธีนี่ใช้ยากมากผงปรุงรสเป็นอะไรก็ไม่รู้มันชอบแข็งตัวเวลาเราทำกับข้าวไปนะแล้วกว่าจะขูดออกมาได้แต่ละช้อนกว่าจะได้ใช้นี่คือยากลำบากมากแต่ตอนนี้จะมาลองใช้วิธีนี้เห็นวิธีในอินเทอร์เน็ตมานี่เราขูดให้มันเป็นผงเหมือนเดิมก่อนแล้วทีนี้เราไปเก็บเขาไว้ในตู้เย็นนะแล้วเขาก็จะเป็นผงอย่างเงี้ยตลอดไม่จับตัวเป็นก้อนอีกทีนี้ก่อนใช้เนี่ยก็ต้องหยิบออกจากตู้เย็นก่อนเนาะแล้วก็ถึงเอามาวางใช้เสร็จก็ไปใส่ตู้เย็นแต่ก็ดีกว่ามาใช้ตอนที่มันแข็งๆอ่ะผัดอยู่โอ้โหจะไหม้อยู่แล้วยังยังตักผงปรุงรสไม่ได้เลยอันนี้ก็ไม่ไหวโอเคถ้าบ้านใครเจอปัญหานี้ลองไปใช้ดูกันนะคะ